ตื่นมาแขนชาสัญญาณบอกอันตรายจากกระดูกคอขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์สรันผมดรเอสจะสรุปให้ฟังนะครับอาการแบบนี้มี 2 แบบหลักๆครับแบบแรกนอนทับแขนเกิดจากเลือดไหลไม่สะดวกชั่วคราวพอขยับหรือสะบัดนิดเดียวอาการก็จะค่อยๆดีขึ้นเองแบบที่ 2 ต้องเริ่มสังเกตให้ดีครับอาการชาที่เกี่ยวกับเส้นประสาทซึ่งบางครั้งต้นเหตุมาจากช่วงคอที่มีการกดทับเล็กๆโดยที่เราไม่รู้ตัววิธีแยกแบบง่ายๆเลยนะครับถ้าทิ้งไว้สักพักแล้วอาการดีขึ้นไม่มีอาการปวดชาร่วมด้วยมักเป็นแค่การนอนทับแต่ถ้ายังชาอยู่บ่อยๆแล้วมีอาการปวดช่วงเวลาแหงนศีรษะหรือก้มศีรษะนานๆแบบนี้ควรเริ่มใส่ใจแล้วนะครับถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพกดติดตามผมไว้ได้เลยนะครับเพราะเราเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านกระดูกสันหลังและข้อ